สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเคนโนฟรีคิกนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Gun of Boom นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นให้ดูเป็นพาร์ทแรกนะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้เป็นเกมเอาปืนนะแล้วก็ยิงกันต่อสู้นะครับนี่ครับก็จะมีเป็นเควสเนาะเกมนี้นี่นะครับตัวละครในเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็มีการรับกล่องรายวันมีเป็นวิดีโอรีวิวด้วยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นรับกล่องสกินปืนนี่ครับเป็นสกินปืนโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าปืนมันมีปืนอะไรบ้างนี่นะครับคือปืนนะครับอันนี้ก็เป็นปืน Assault Rifle นะครับก็คือปืนไรเฟิลจู่โจมเนาะก็อันแรกก็จะเป็นปืนอันนี้เป็นปืนแบบอันแรกๆก็ยังเป็นปืนกากๆอยู่นะหลังๆก็จะเป็นปืนนี่เป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้ต้องปลดล็อกเวลก่อนเนาะแล้วก็จะซื้อได้ตอนนี้นะครับผมใช้ปืนแรกนะครับผมยังไม่ได้ซื้อปืนอื่นเลยนะสำหรับไรเฟิลจู่โจมนะครับส่วนปืนช็อตกันนะครับผมก็ยังใช้ปืนแรกอยู่นะครับแล้วปืนนี้นะครับแล้วเกมนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตด้วยนะครับเกมนี้ก็จะมีการอัปเดตด้วยนะครับอัปเกรดปืนนะนี่อย่างอันนี้ครับเป็นปืนช็อตกันนะครับดูตามชื่อข้างบนได้เลยนะครับนี่ครับอัปเกรดมาจนใช้เงิน300ซึ่งผมมี 26,471 นะครับอันนี้ใช้ทอง20ผมมี36นะครับก็ซื้อได้นะครับแต่ผมยังไม่อยากซื้อนะก็เก็บไปซื้อปืนอื่นดีกว่าเนาะนี่ครับอันนี้ยังซื้อไม่ได้เนาะอันนี้ซื้อได้แล้วแต่ที่ผมยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่าผมมีเหตุผลครับผมจะเก็บไปซื้อปืนไรเฟิลจู่โจมปืนนี้ครับนี่ปืนนี้นะครับ 33,750 นะครับผมมี 26,471 นะครับก็เหลืออีกประมาณ 7,000 กว่าเนาะแล้วก็จะมีปืนอื่นอีกนะครับอันนี้เป็นปืนไรเฟิลนี่อันนี้คือปืนแรกนะครับนี่ผมไม่ได้ซื้อนะผมซื้อข้ามมันปืนนี้เลยนี่เลยครับนี่อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้พวกนี้เนาะโอเคแล้วก็มีปืนกลหนักแม็กชินกันนะครับนี่ครับผมมีอันที่2นะอันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับได้รับมาจากเควสครับอันนี้ก็จะเป็นปืนพกนะครับผมใช้ปืนแรกนะครับถามว่าปืนพกใช้ยังไงครับใช้ตอนเวลากระสุนหมดนะครับใช้ตอนเวลากระสุนของปืนอันนี้หมดบ้างอันนี้หมดนะครับปืนพกมันก็จะออกมาใช้นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นมีดนะครับใช้ในระยะเวลาประชิดตัวนะครับมันจะมีปุ่มไม่ขึ้นมาแล้วให้กดมันจะฟันมีดนะครับผมก็ยังใช้มีดอันแรกอยู่นะและเกมนี้นะครับก็มันยังมีเกราะด้วยนะเป็นหมวกผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับเกราะผมก็อัพไปแค่เกราะยังไม่ได้อัพเลยนะครับซื้อไปแต่ยังไม่ได้อัพเลยนี่อัพได้17 รอบนะเกราะอัพได้เยอะมากกางเกงผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับกางเกงใช้ทองเยอะมากมีไอเทมเสริมนะครับมีเป็นระเบิดกับยาฮิวนะครับมีเป็นหน้ากากด้วยนะครับนี่ผมใช้อันนี้อยู่นี่แล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้เลยนะครับถามว่าคืออะไรเหรอครับมันก็คือท่านะครับนี่ครับบายบายได้ผมมีอยู่แค่ท่าเดียวนะนี่มันมีหลายท่าเลยดูสิแต่ละท่าเท่มากเลยเนาะโอเคครับเราไปดูวิธีการเล่นของเกมนี้กันเลยนะครับกดแบทเทิลเลยนะครับไปแล้วอันนี้ครับเขาก็จะมีสุ่มแมปด้วยนะครับนี่เป็นการสุ่มแมปก็เป็นเกมออนไลน์นะครับที่ต้องรอให้คนเข้ามานะครับเป็นออนไลน์เนาะสำหรับผมนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับโอเคโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้ด่านฟาร์มนะครับเกมนี้นะครับภาพสวยพอสมควรนะนี่เวลาเรากดปุ่มมุมฝั่งขวาด้านล่างค้างนะครับก็มีปืนนะครับนี่ให้เราเลือกได้ผมจะใช้ปืนสไนเปอร์นะครับตรงนู้นมีอยู่คนหนึ่งผมเห็นอยู่
นี่เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นที่ซุ่มที่ดีนะครับปึ๊บนี่นะครับเกมนี้เวลาตายนะครับก็จะมีการเกิดใหม่ด้วยนะครับผมเปลี่ยนมาใช้ปืนไรเฟิลจู่โจม AK ปึ๊บโอเคครับตายแล้วมันก็มีปืนนี้นะครับเก็บปืนมาได้ด้วยนะครับนี่อุ้ยแรงนะเนี่ยโอเคครับโอเคยอดเยี่ยมวันนี้ก็เก็บได้นะครับปึ๊บโอเคก็เกมนี้ก็สนุกสมควรนะครับพอดูจากข้างบนนะครับก็จะมีเห็นว่ามีเลข79บ้าง53บ้างนะครับสีฟ้านะครับก็จะเป็นทีมของเรานะครับถ้าแต้มเราเยอะกว่าก็คือชนะนะครับสไนเปอร์อุ้ยด่านนี้ไม่เหมาะกับสไนเปอร์ครับใช้ปืนกลหนักบ้างนะครับปืนกลหนักนี่โอเคนะครับฆ่าได้1ตัวแล้วก็ตายอีก1ตัวครับปืนกลหนักนะครับจะสังเกตว่ามันจะเดินช้านะครับมันจะเดินช้าเพราะมันเป็นปืนกลหนักเนาะปืนเลยเพราะจู่โจมครับมันจะเดินเร็วปึ๊บโอเคเก็บปืนมันมาแล้วเราเก็บปืนนะครับมันจะให้กระสุนมาแค่แม็กเดียวนะซึ่งมันเป็นข้อเสียสำหรับผมนะครับโอเคนี่ก็คือฝั่งเกิดของศัตรูนะครับโอเคนะครับช็อตเกมนี้นะครับก็จะมีการแบบว่ายิงไกลเกินไปยิงไม่ถึงก็มีนะครับอย่างตรงนี้ก็ยังพอยิงได้นะครับยิงอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติยิงอัตโนมัติเกมนี้นะผมชอบมากๆเลยนะเพื่อเราก็จะเป็นสีฟ้านะครับตัวจะเป็นสีฟ้าโอเคเก็บปืนมาแล้วปืนกลหนักก็สังเกตว่าเขาจุกระสุนเยอะมากโอเคก็ช่วยเพื่อนยิงไปเนาะวันนี้ผมมีแล้วระเบิดท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าระเบิดมันเป็นยังไงนี่ครับยากับระเบิดมันจะอยู่ตรงประมาณกลางเครื่องนะครับแต่มันจะอยู่ตรงฝั่งขวานะระเบิดใช้ได้แค่2 ลูกต่อ1 ตายาใช้ได้ฮิวได้5 ครั้งนะครับอุ๊บเจอคนยิงลองใช้ระเบิดดูมันต้องปาให้โดนนะครับแต่เกมนี้ระเบิดมันปาใกล้มากเลยระเบิดปายากนะเกมนี้สำหรับผมนะเราไปดูกันเลยครับผมจะปาระเบิดให้ดูอีกจนกว่าผมจะได้นะครับปาระเบิดไปปึ้มโอเคครับอันนี้ก็เป็นการปาระเบิดแล้วก็ชนะนะเรามาลองฮิวดูบ้างนะครับเวลาเลือดเราเหลือน้อยนะครับตัวฮิวมันจะกระพริบสีแดงๆนะครับก็ให้เรากดเลยนะครับเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเจอคนอุ้ยลุม2อุ้ยไม่สู้ปึ๊บเจอ1ครับอุ้ยโดนยิงอุ้ยโดนระเบิดตายนะครับนี่ครับเซิร์ฟนี้โหดมากเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็โหดอยู่นะแต่ยังไงแต้มเราก็ยังนำนะครับนี่เก็บปืนมันมาโอเคนี่นะครับก็ยิงศัตรูตายนะครับแรงอยู่นะเนี่ยอันนี้ก็ใช้ระเบิดฆ่าเลือดเหลือติดเดียวนะโอเคนะเกมนี้สองใครช็อตกันดูบ้างนะช็อตกันช็อตกันยิงแรงนะครับเวลาจะหมดแล้วโอเคเวลาหมดแล้วนะครับทีมเราก็ได้ชนะนะครับดูแต้มจากข้างบนแล้วนี่โอเคนะนี่นะครับเปิดมานะครับก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะเราก็ได้ที่2นะครับเราชนะอยู่เนาะและที่1นี่ก็คือ MVP เลยนะครับโอเคนี่เป็นเงินที่ได้นะครับครับโอเค
แล้วก็สามารถดูวิดีโอเพื่อรับ1 คูณ 2ได้ด้วยนะครับแต่ผมไม่เอาครับโอเคครับนี่นะครับผมว่าผมจะซื้อปืนอันนี้นะครับปืนตัวกระบอกนี้เลยแต่ว่าเหลือเงินอีกสักนิดนึงนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมมาเล่นให้ดูแค่ตาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย